สวัสดีพวกเรามาอาทิตย์ทุกอาทิตย์เราจะได้ฟังดีๆเขาเรียกว่าสวัสดีไม่ใช่สวัสดิ์ร้ายสวัสดีนี่ทำให้จิตใจชื่นบานทำยังไงจึงจะชื่นบานได้คนโดยมากก็ชอบทำจิตใจให้หดหู่ไม่ร่าเริงจิตใจนี่ทุกคนจะต้องมีถ้าไม่มีก็ถือว่าไม่มีชีวิตแล้วเรามีจิตใจเพราะฉะนั้นใจนี่จึงมีโอกาสที่เราจะต้องได้พัฒนาให้จิตใจนี่มันมีความละเอียดขึ้นในขณะนี้ก็ปรากฏว่าคณะญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจดีตั้งใจดีก็คือหมายความว่ามาเพื่อฟังธรรมะนี่ทำให้จิตใจละเอียดอ่อนไม่เหมือนกันกับอาธรรมมันมีธรรมและอาธรรมอาธรรมนั้นมันคือสิ่งที่มันไม่เป็นธรรมสิ่งที่ไม่เป็นธรรมนิดเดียวก็ไม่ได้หน่อยเดียวก็ไม่ได้คือเรียกว่าไม่เป็นธรรมเมื่อไม่เป็นธรรมขึ้นมาเด็กมันก็ไม่ยอมอย่าว่าแต่คนโตเลยเด็กก็ไม่ยอมทำไมถึงไม่ยอมมันไม่ได้อยากใจมันก็จะต้องร้องขอความเป็นธรรมทำไมที่จะต้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าต้องการสบายทีนี้ใจของเราเนี่ยถ้าหากว่าได้รับการเรียกว่าทำให้ละเอียดทำให้เกิดความนุ่มนวลทำให้เกิดความเป็นธรรมเด็กแม้แต่ตัวเด็กตัวเล็กๆมันก็หัวเราะถ้าหากว่าไม่เป็นธรรมมันจะร้องไห้แล้วก็ยุ่งกันบางทีก็ต้องร้องไห้เป็นนานกว่ามันจะหายเราลองสังเกตดูก็ได้ถ้าหากว่ามันเกิดหัวเราะขึ้นมันเกิดเอิบอิ่มมันก็ทำให้ความเป็นธรรมแสดงว่าเด็กคนนั้นมันได้รับความเป็นธรรมแล้วความเป็นธรรมเข้าสู่ใจเพราะฉะนั้นเราทุกวันนี้เราก็มาทำเพื่อความเป็นธรรมให้แก่ตัวของเราเป็นธรรมคือจะต้องอ่อนนุ่มนวลซาบซึ้งเอิบอิ่มชุ่มชื้นอะไรนี้เรียกว่าใจเป็นธรรมเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะเกิดกันเป็นการต่อเนื่องถ้าหากว่าจิตใจของคนเรานี่ได้รับการเบียดเบียนโดยการที่ถูกควบคุมกดขี่ข่มเหงเราก็จะรู้ได้ว่า
เราไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วมันจะต้องมีนิสัยที่ไม่ดีเรียกว่านิสัยเกเรเพราะฉะนั้นความเป็นธรรมถ้าหากว่าเราทำให้เกิดขึ้นมาได้แล้วมันก็จะเป็นระยะต้นเว้นอย่างที่จิตเป็นหนึ่งเขาเรียกว่าจิตเป็นหนึ่งพอจิตเป็นหนึ่งนี่เป็นอะไรมันก็เป็นความนุ่มนวลมันเกิดขึ้นจากอะไรเราต้องหาสาเหตุเมื่อความนุ่มนวลเกิดขึ้นไม่ต้องไปทำอะไรมากแล้วเพียงแต่อุ้มเท่านั้นเองมันก็พอใจแล้วความพอใจเกิดขึ้นฉะนั้นท่านจึงให้เรานี่พยายามหาความเป็นธรรมให้แก่ตัวของเราคือการนั่งสมาธิความนั่งสมาธิไม่ใช่ว่านั่งกระตุกกระติกนั่งเล่นนั่งด้วยความสุรนสุรายนั่งสมาธินั้นหมายความว่านั่งสมาธิด้วยความอ่อนน้อมนุ่มนวลด้วยความราบเรียบนี่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเกิดความสบายขึ้นมาวันนี้สบายมากทำไมถึงสบายเพราะความเป็นธรรมเกิดขึ้นในที่ที่เราต้องการแต่ไม่ใช่ง่ายโดยมากแล้วก็ร้องกระจองงอแงอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดธรรมชาติขึ้นมาจึงเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าอบรมบ่มนิสัยอบรมบ่มนิสัยทำไมยังอบรมบ่มนิสัยอบรมบ่มนิสัยในคัมภีร์ที่ท่านแสดงไว้ว่าถ้าหากว่าไปคบโจรหมายความว่าไปเจออาธรรมนะไปคบโจรก็ต้องพาไปในทางที่ผิดแต่ถ้าหากว่าไปคบผู้ที่ไม่ใช่โจรก็ไปในทางที่ถูกและทางที่ผิดทางที่ถูกนี่เวลาผลออกมาแตกต่างกันสมาธิจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชโลมจิตใจของเราตั้งแต่เด็กมาจนกระทั่งโตขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าความเจริญงอกงามของจิตเนี่ยก็จะทำยังไงถึงจะให้เด็กได้รับความสงบทำยังไงเด็กถึงจะอยู่ในเรียกว่าอยู่ในปกติอยู่ในธรรมะ
ถ้าเราจะพิจารณาดูให้ดีนี่ในวันหนึ่งเราก็จะรู้ว่าเราได้จิตของเราได้โอดเอ็นไปเพียงแค่ไหนโอดเอ็นเป็นในทางที่เศร้าหมองเราก็จะได้ยินเสียงร้องเอดสโลไปแสดงว่าบ้านนั้นชักจะไม่ค่อยดีแล้วทำไมถึงไม่ดีเพราะว่าอาธรรมมันเริ่มเข้าไปเยอะมากเกินไปเมื่ออาธรรมมากเข้าไปแล้วความที่จะคิดถึงธรรมมันก็ยากนักเพราะฉะนั้นบอกว่าให้นอนซะมาก็นอนซะเด็กๆทั้งหลายก็เชื่อฟังแล้วก็ยิ่งเป็นสถานสงเคราะห์เพื่อจะให้อบรมบ่มนิสัยให้เด็กนี้เป็นเด็กดีขึ้นถ้ามันดีแล้วอารมณ์ก็ดีนี่ก็ดีบอกให้ทำก็ทำบอกให้อยู่นิ่งๆเฉยๆก็อยู่นิ่งๆเฉยๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านฝึกลูกศิษย์ก็ฝึกด้วยสมาธิเมื่อฝึกด้วยสมาธิจิตมันก็เป็นหนึ่งพอจิตมันเป็นหนึ่งแล้วจิตมันก็พัฒนาไปเองหมายความถึงว่าพัฒนาเด็กก็นอนหลับได้รับประทานอาหารก็อร่อยได้ไปอยู่ที่ใดก็ไปนั่งดูก็อยู่ด้วยความสุขความสบายไม่ต้องบังคับไม่ต้องมาทำให้เกิดความไม่พอใจเพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายพึงเข้าใจว่าการทำความพอใจเนี่ยนับไปตั้งแต่การทำสมาธิถ้าทำความพอใจให้เกิดขึ้นได้เมื่อไรเนี่ยบ้านนั้นเมืองนั้นก็จะมีความสงบสุขบอกว่าจะให้ทำอย่างนี้จะให้ทำอย่างนั้นอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเกิดความสุขสบายขึ้นมาจนได้ถ้าหากว่าโกงกันข้ามไม่พยายามที่จะทำสมาธิเอาแต่ความบังคับเอาแต่การบังคับกดขี่ข่มเหงเด็กมันก็เสียนิสัยมันก็เกิดความแข็งกร้าวไม่เกิดความละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้แนะนำสั่งสอนพวกเราเนี่ยจึงได้สอนเมตตาเอาไว้เป็นประการแรกท่านทั้งหลายผู้ใหญ่จะเมตตาเด็กเมตตายังไงอาหารบ้างเมตตายังไงสถานที่โล่งโถงบ้างแล้วก็เป็นมีลักษณะเป็นยังไงก็มีลักษณะอยู่อย่างหายใจสบายแล้วได้ของที่ปรารถนาสมความปรารถนาแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วมันก็กลายเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นธรรมกลายเป็นธรรมสิ่งที่เราท่านทั้งหลายต้องการ
ทั้งหลายในการที่เราจะทำสมาธิหรือว่าเราจะอบรมบ่มนิสัยนี่ว่าอบรมบ่มนิสัยไปตั้งแต่เด็กทีนี้ความชื่นชมความเมตตามันจะมีมากขึ้นพอความเมตตามีมากขึ้นมันก็มีสัดส่วนที่ทำให้นิสัยวาสนาบารมีเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างดีคนเราที่เกิดมาเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับว่าคนละเอียดอ่อนที่กำลังจะเรากำลังจะพัฒนาเหมือนกันกับเราได้เพชรมาเนี่ยเมื่อได้เพชรมาแล้วเอาไปวางไว้เฉยๆเดี๋ยวคนก็ขโมยไปแล้วมันก็แล้วกันเราก็เสียหายไปอย่างมากแต่ถ้าหากว่าเรารู้จักวิธีการแล้วเราก็เจริญในเพชรเม็ดนั้นให้เต็มที่พอเจริญในออกมาแล้วเพชรเม็ดเดียวกันนั่นแหละแต่ก่อนมันราคาเพียงแค่100-200 บาทพอพัฒนาขึ้นมาแล้วเพชรเม็ดนั้นกลายเป็นเพชรน้ำหนึ่งเม็ดละล้านแต่ก่อนมันไม่ถึงล้าน10 บาทก็ไม่ถึงเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วมันได้เพชรเม็ดนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายการที่จะทำตัวของเราให้ถูกต้องเป็นธรรมก็เรียกว่าเขาจึงให้ทำสมาธิน้อยหนึ่งก็ทำสมาธินิดหนึ่งก็ทำสมาธิแล้วก็สมาธิมันก็เหมือนกันกับว่าเวลาเราเจริญในโพยเนี่ยเราต้องใช้เหล็กแหลมเราจะต้องใช้สิ่งที่แข็งมีความเข้มแข็งกว่าหมายความว่าเข้มแข็งกว่าเดิมเด็กก็ไม่ใช่เข้มแข็งอย่างเดียวยังมีความอ่อนโยนยังมีความเมตตาอะไรมันจะมีอยู่ที่นั่นเต็มหมดเพราะฉะนั้นตอนเช้ามาก็จึงได้มีการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มีการแนะนำไปในทางที่เหมาะสมในการในทางที่เมื่อทำไปในทางที่ถูกต้องแล้วเราก็ได้เพชรเม็ดนั้นขึ้นมาเป็นของที่มีค่าชูวงชูตระกูล5 ตระกูลของเรานี่มีคุณค่าขึ้นไปที่ไหนก็เรียกว่าชูวงชูตระกูลได้ทำไมถึงชูได้เพราะว่าก็มีความเมตตาเพราะมีความเป็นธรรมมีจิตเป็นธรรมเพื่อที่จะได้ให้เข้าใจว่าการเป็นธรรมเนี่ยมันทำให้เกิดความเอิบอิ่มแล้วก็ไม่ใช่ง่ายแต่ว่าถ้าใครทำได้ก็ถือว่าสำเร็จเมื่อสำเร็จแล้วเอามาวางไว้
เอามาวางไว้ตรงข้างหน้าเราเนี่ยมีเพชรอยู่2 เม็ดเม็ดหนึ่งไม่ได้เจรไนเม็ดหนึ่งเจรไนแล้วคนพวกเราจะเอาเม็ดไหนเม็ดไม่เจรไนก็ราคาแค่ไม่ถึง100 บาทเม็ดเจรไนแล้วราคานับไม่ถ้วนเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอยากจะพูดให้ท่านทั้งหลายทราบว่าท่านทั้งหลายสามารถที่จะเจรไนเพชรที่เราได้มานี้โดยที่ว่ามีความเพียงแค่ทำให้จิตใจของเราอยู่ในความเป็นธรรมไปเรื่อยๆโตขึ้นมาเด็กโตขึ้นมาก็น่ารักเวลามีครอบครัวขึ้นมาก็น่ารักเวลาไปทำงานที่ไหนก็น่ารักสิ่งที่เกิดขึ้นมานั่นคือสิ่งที่เราสร้างคุณงามความดีนี้เขาว่าคุณงามความดีนี้มีบุญมีวาสนามีบารมีพร้อมเมื่อพร้อมแล้วก็ยังเหลืออยู่แต่เจริญในให้ดีเพราะว่าถ้าหากว่าเราไปเอาหินที่มันไม่ใช่เพชรใช่พลอยไม่มีค่าอะไรมันก็เท่านั้นเองเอามาวางไว้ใครก็ไม่เอาแต่ถ้าหากว่าเราได้เพชรพลอยที่ไม่มีค่าสูงแล้วเราก็มีจิตใจเมตตาพยายามที่จะทำเพชรเม็ดนี้ให้ดีขึ้นอย่าว่าแต่คนธรรมดาเลยคนทุกคนก็ต้องการหมายความว่าต้องการเพชรเม็ดนั้นแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ก็ไม่มีใครต้องการทิ้งไว้ข้างถนนก็ไม่มีใครดูแลเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายตัวของเราเองจะประสบเพชรเม็ดที่ได้จารณาขึ้นมาให้เป็นประโยชน์แก่ตนด้วยเป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้อื่นด้วยเป็นประโยชน์มากมายเหลือที่จะขนานับหลวงพ่อมาคิดว่าแต่ก่อนแต่ไรเราก็ไม่ได้เพชรเม็ดนี้แต่ว่าเวลานี้เราไม่ได้เพชรเม็ดนั้นแล้วเราก็จะต้องรักษาเพชรเม็ดนั้นเอาไว้เป็นประโยชน์ทุกคนประโยชน์เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ขึ้นมาเองมันต้องพัฒนาขึ้นเมื่อพัฒนาขึ้นมาแล้วมันก็เป็นเพชรให้เราเชยชมสามารถที่จะเป็นประโยชน์แก่วงตระกูลสามารถที่จะเป็นประโยชน์แก่คณะญาติพี่น้องตลอดจนกระทั่งผู้คนทั้งหลายก็จะได้เป็นที่พึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นเราควรที่จะต้องทำให้เราเป็นเพชรน้ำหนึ่งเป็นได้เมื่อไร
ก็จะเอิบอิ่มถ้าเป็นพี่น้องของเราเราก็ว่าแม่คนนี้มันดีจริงถ้าเป็นญาติของเราเป็นคนของเราก็ดีจริงเพราะว่ามันเป็นคนดีสดน้ำไม่ไหลสบไฟไม่ไหม้เราทุกคนอยู่ที่นี่หลวงพ่อว่าก็สามารถที่จะทำความดีได้ความดีนี่มันอยู่ที่ใจเมื่อเราทำสมาธิเข้ามันจะเป็นไปเองมันความดีเหล่านี้มันจะปรากฏเด่นชัดขึ้นจนกระทั่งถึงเวลาวัยใดก็ตามจะวัยเด็กวัยหนุ่มวัยสาววัยแก่เฒ่าก็มีประโยชน์ทั้งหมดประโยชน์อันนี้ก็จะบังเกิดขึ้นแก่วงตระกูลเกิดขึ้นแต่คณะเรียกว่าญาติวงนะว่างั้นเพราะฉะนั้นมีเวลาวันนี้ก็มาคุยกับท่านทั้งหลายว่าขอให้รู้ว่าอะไรคือความเป็นธรรมสุขสวัสดี